จากตารางข้อมูลด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับผมจะสรุปข้อมูลโดยรวมเป็น type แล้วก็โชว์เป็น amount หรืออีกแบบหนึ่งจะสรุปเป็น type แล้วก็ category แบบนี้แล้วก็โชว์เป็น amount แบบนี้ใน Excel เวอร์ชัน365นะครับจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Group by ได้แต่ถ้าเป็น Google Sheet จะไม่มี Group by ต้องใช้ฟังก์ชันอื่นแทนผมจะโชว์การใช้ Group by ให้ดูก่อนนะฮะใน365เราจะทำเป็นตารางสีเขียวตัวนี้นะฮะผมพิมพ์เท่ากับแล้วก็ Group by Group by ตามด้วย row field นะครับ row field ที่เราต้องการแสดงผลก็คือ column type ตัวนี้จากนั้น value นะครับก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการคำนวณก็คือ amount และฟังก์ชันที่ต้องการคำนวณก็คือ sum วงเล็บปิดแล้วก็ enter เราจะได้คำตอบที่เราต้องการแล้วนะครับเป็น cash credit แล้วก็ transfer แต่ว่ามันไม่มีหัวตารางตรงนี้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราต้องเพิ่มหัวตารางเข้าไปแล้วก็เอาตัว total ตรงนี้ออกไปด้วยเรากลับมาที่สูตรนะครับ argument ถัดมามันจะถามว่าข้อมูลของเรามี header ไหมและจะโชว์ไหมซึ่งถ้าพิมพ์เลข3ไปหมายความว่าข้อมูลเรามี header และจะโชว์มันผมพิมพ์เลข3นะครับแล้วก็ enter ตอนนี้ header เรามาแล้วนะฮะ argument ถัดมานะครับก็คือ total ผมพิมพ์คอมมา total ของเรานะครับเราจะไม่โชว์ total ตรงนี้พิมพ์เลข0แล้วก็ enter ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วตรงกับตารางสีเขียวสมมุติว่าเราจะโชว์เป็นตารางสีส้มบ้างก็คือมีทั้ง type แล้วก็ category นะฮะผมพิมพ์เท่ากับแล้วก็ group by กรณีนี้นะครับให้เราเลือก2คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ B แล้วก็ C เป็น row field จากนั้นจุดอื่นทำเหมือนเดิมนะครับ value ของเราก็คือ amount การคำนวณนะครับฟังก์ชันก็คือการ sum ถัดมา field header นะครับเราจะโชว์ field header ดังนั้นพิมพ์เลข3ถัดมาตัว total เราจะไม่โชว์พิมพ์0วงเล็บปิดแล้วก็ enter ได้คำตอบแล้วตรงกันนะครับเรามาดูใน Google Sheet กันบ้างนะครับใน Google Sheet ถ้าจะต้องสรุปข้อมูลลักษณะนี้เราต้องใช้ฟังก์ชันชื่อ Query ซึ่งเจ้าตัวฟังก์ชัน Query เนี้ยมันจะ apply ภาษา SQL เข้ามาในฟังก์ชันด้วยผมจะพิมพ์เท่ากับตามด้วยฟังก์ชันนะครับ Query จากนั้นเปิดวงเล็บ Data ของเรานะครับ Data ของเราก็คือตารางนี้คอลัมน์ A ถึง D doc คอมมาแล้วก็ฟันหนูเปิดตามด้วย select select เราจะบอกว่าเราต้องการคำนวณคอลัมน์ไหนเราต้องการคำนวณคอลัมน์ D doc โดยการ sum ดังนั้นผมพิมพ์ sum แล้วก็คอลัมน์ D และ group by สรุปผลจากคอลัมน์ bboy เครื่องหมายฟันหนูปิดแล้วก็วงเล็บปิด enter เราได้คำตอบมาแล้วครับแต่ว่าตรงนี้มันยังดูยากเพราะว่ามันไม่เห็นคอลัมน์ไทป์เราจะเอาคอลัมน์ไทป์เอาไว้ข้างหน้าข้อมูลตัวนี้ด้วยดังนั้นเราจะกลับไปที่สูตรของเรานะครับที่ select ตัวนี้เราจะบอกว่าเราจะโชว์คอลัมน์ B แล้วก็โชว์ sum D ด้วยเป็น2คอลัมน์แบบนี้แล้วก็ enter ได้ type มาแล้วอีกคอลัมน์หนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันมีแถวที่เป็นบรรทัดว่างอยู่เราจะเอาบรรทัดว่างตัวนี้ออกด้วยนะครับเรากลับไปที่สูตรอีกครั้งหนึ่งหลัง sum d doc ตัวนี้นะครับเราจะบอกว่าเราจะเอาคอลัมน์ b ที่ไม่เท่ากับ null แล้วก็ enter ได้คำตอบที่เราต้องการแล้วมาดูอีกตัวอย่างนะครับ
ผมจะสรุปข้อมูลโดยอ้างอิงทั้ง type แล้วก็ category ดังนั้นผมจะพิมพ์เท่ากับ query ตามด้วย data ของเราก็คือ A ถึง D คอมมาเปิดเครื่องหมายฟันหนูแล้วก็ select คอลัมน์ที่เราต้องการคำนวณก็คือเราจะ sum คอลัมน์ D แล้วก็ group by คอลัมน์ B และคอลัมน์ C 2คอลัมน์ด้วยกัน Enter ได้คอลัมน์ sum ตาม amount แล้วโชว์อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะโชว์ type แล้วก็ category เอาไว้ด้านหน้าเป็น2คอลัมน์ลักษณะนี้ด้วยดังนั้นเราจะกลับไปที่สูตรอีกครั้งที่ select ตัวนี้นะครับเราจะบอกว่าเราจะเอาคอลัมน์ B แล้วก็ C ด้วย2คอลัมน์ Enter ได้แล้วเหมือนเดิมนะครับมันมีบรรทัดว่างอยู่เราจะบอกว่าเอาคอลัมน์ B ที่ไม่ใช่บรรทัดว่างแบบนี้แล้วก็ Enter ได้ผลลัพธ์แล้วครับซึ่งจะเหมือนกับการใช้ Group by ใน Excel